รื่องบอกเลยว่าใหม่มากๆพี่ดูน็อตได้เลยนะครับน็อตอาร์คเม็ดต่างๆนะครับไม่มีขยับนะครับพี่ไปออกใหม่ 1,539,000 บาทแต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นลด 50% ไปเลยครับสำหรับ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Sport Premium 4WD นะครับราคาลด 50% เหลือเพียง 700,000 กว่าบาทเท่านั้นครับพี่เป็นไงครับตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างความสปอร์ตความโฉบเฉี่ยวของเขาไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light นะครับนี่ครับผมนี่มีมาให้เรียบร้อยครับผมกระจังหน้านะครับผมจะเป็นสีแบ็คไฮกอสดำเงาแบบนี้เลยแล้วก็โลโก้ตัวนี้ออกแบบมาใหม่นะพี่ Pajero Sport ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับนี่เลยแต่งมาใหม่สวยๆหล่อๆแบบนี้นี่ด้านข้างแรปคาร์บอนมาให้พี่นี่แต่งมาสวยๆแบบนี้เลยครับลิ้นหน้าด้านล่างนะครับผมแต่งลิ้นดำมาให้ด้วยนะครับผมเพิ่มมิติให้กับตัวรถเพิ่มเข้ามาครับพี่เท่านั้นไม่พอตัวนี้นะครับนอกจากจะมีที่ปัดน้ำฝนให้แล้วยังมีนี่ครับตัวนี้เป็นตัวฉีดน้ำออโต้ให้อีกด้วยนะเซ็นเซอร์รอบคัน360องศาครับไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุจอดถอยจอดเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ครบพี่ปลอดภัยแน่นอนครับผมให้ดูแม็กซ์ซะก่อนแม็กหล่อๆเท่ๆสีดำดุแบบนี้โอ้โหหาไม่ได้แล้วพี่ราคานี้นะครับผมแม็กจะเป็นแม็กเพอร์ฟอร์แมนซ์นะครับสีดำเงาแบบนี้เลยล้ออัลลอยนะครับตัวนี้เป็นลายหายากด้วยนะพี่แล้วก็ยางใหม่ๆกริบอย่างนี้เลยตัวนี้ครับขับขี่ในเมืองรับรองว่าตัวยางนุ่มเงียบไม่มีเสียงรบกวนภายในอย่างแน่นอนแล้วก็ด้านข้างครับพี่นี่เลยกระจกมองข้างมีไฟ LED แถมมาให้ด้วยนะครับผมเวลาเลี้ยวปลอดภัยแน่นอนนี่ครับผมชุดแต่งด้านข้างครับผมพักเท้านี่ยืนขึ้นไปยืนได้เลยแข็งแรงแน่นอนครับผมแล้วก็นี่ครับป้องกันรอยครับพี่อันนี้แรปคาร์บอนไม่ให้ด้วยนะครับที่จับเป็นแรปคาร์บอนไม่ให้ด้วยครับไฟเลี้ยวด้านหลังจะเป็นไฟเลี้ยว LED แนวตั้งนะครับแบบนี้บอกได้เลยว่าเห็นด้านหลังชัดเจนแน่นอนไม่ต้องกลัวโดนชนตูดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันด้านหลังมีมาให้ด้วยนะครับกล้อง360องศามีมาให้พร้อมพี่เวลาถอยบอกเลยว่าคุณผู้หญิงนะครับใครที่ถอยไม่เก่งตัวนี้เหมาะมากๆที่มีระบบช่วยถอยจอดด้วยนะนี่เลยครับด้านหลังนี่ครับนี่ด้านหลังมีเบาะแถว2แถว3มาให้ด้วยครับสามารถพับเปิดปิดได้เลยนะนี่เลยถ้าเราอยากบรรจุของแล้วก็พับเก็บลงไปได้หรือว่าจะตั้งขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ครับผมนี่แบบนี้เลยเหมาะเป็นรถครอบครัวอีก1คันนะครับในราคาที่แบบว่า 50% โคตรคุ้มเลยพี่เดี๋ยวพาไปดูภายในกันว่าภายในออปชั่นจะครบขนาดไหนกันครับผมนี่สปอยเลอร์หลังแถมมาให้ด้วยตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับโคตรเท่โคตรดุทรงสปอร์ตนะครับผมภายในบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เป็นภายในที่หรูมากเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็หุ้มหนังมาให้ด้วยนะครับด้านข้างแบ็คเปียโนมาให้ด้วยนะครับผมนี่เลยสวยๆแบบนี้กระจกไฟฟ้านะครับปรับได้เลยแล้วก็ตัวนี้เป็นพุชสตาร์ทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วก็ครบด้วยแพดเดิลชิฟต์ครับพี่สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เลยแล้วก็หน้าจอ LED นะครับผมแล้วก็มีระบบนำทางของ Navi มาให้ด้วยหรือเรียกอีกหนึ่งว่า Navy นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมปุ่มเปิดเบรกไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับด้านล่างนะครับพี่จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ถึง8ทิศนะครับใครที่ตัวใหญ่สรีระเข้ายากตัวนี้ใช้ได้เลยพี่นี่เดี๋ยวพามาดูแถว2กันแถว2นะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตอีกแล้วตัวนี้แถมรองพรมให้ด้วยพี่สีน้ำตาลบอกเลยว่าเพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีก1ระดับแล้วก็มีแอร์สำหรับแถว2มาให้ด้วยนะครับผมแอร์แถว2แถว3เท่านั้นยังไม่พอยังมีหน้าจอมาให้ด้วยนะครับนี่เลยใครที่เดินทางไกลนะพี่บอกเลยว่าตัวนี้ดูหนังฟังเพลงไปได้ด้วยตัวเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.4 เทอร์โบนะครับบอกเลยว่าแรงแน่นอนเพราะว่าให้แรงม้ามาถึง181แรงม้าด้วยกันนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เหยียบมันแน่นอนนะครับเครื่องบอกเลยว่าใหม่มากๆพี่ดูน็อตได้เลยนะครับน็อตอาร์คเม็ดต่างๆนะครับไม่มีขยับนะครับพี่นี่เลยเครื่องโอ้บอกไว้ก่อนว่าเจ้าของดูแลดีมากๆครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับเครื่องห้องเครื่องใหม่มากพี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับพี่กับ Mitsubishi Pajero Sport ตัวนี้ 2.4 GT Premium นะครับตัวนี้บอกไว้ก่อนราคาป้ายแดง1,500,000ใช่ไหมวันนี้จัดโปรโมชั่นลด 50% ไปเลยเหลืออยู่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นครับพี่แล้วก็ที่สำคัญครับใครที่มีแบงก์10นะครับเอาเป็นส่วนลด 100,000 บาทได้เลยนะครับผมนี่เลยตัวนี้บอกเลยว่าพี่ได้ไปคุ้มแน่นอนแล้วที่สำคัญคันนี้
เหลือคันเดียวนะครับราคานี้ใครสนใจทักมาได้ที่ 0619453662 นะครับหรือว่าแอดบ้านเขียวมาที่ POPKK อย่าลืมแอดนะครับ